วัสดีทั้งนี้ทั้งนั้นเครื่องพวกนี้มันจะรองรับนะฮะฉะนั้นการเทสสปีดในปีที่2 AppDisqus นะครับก็เลยใช้เครื่องที่ค่อนข้างครอบคลุมเทคโนโลยีปัจจุบันที่ล้ำยุคที่สุดแล้วกัน2 CA ก็รับได้นะฮะ3 CA ก็รับได้นะเริ่มเลยนะฮะบิดแล้วบิดไปครับกองเชียร์ใครกองเชียร์มันนี่ โอเคครับพี่ ผู้ใช้งานจริงมีทั้งคูณมีแผนอะไรลองหมดเลยแล้วพี่ใช้แถวนี้เครื่องใหม่ไหนเร็วสุดWonder if you feel the same way. You check out the photos on my page. No reason to want you so much, but with you I can't get